เริ่มต้นเสียงที่แผ่ร้องบนท้องถนนมากกว่า 60 ปี กับการเป็นแบรนด์ท่อไอเสียที่ดีที่สุดแบรนด์หนึ่งของโลก และทุกความลับของเสียงแห่งตำนานรวมอยู่ที่นี่แล้ว ที่นี่คือโยชิมุระเอเชียโรงงานประกอบแห่งแรกและแห่งเดียวในภูมิภาคอาเซียน จากความต้องการการขยายตลาดสู่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำให้พื้นที่ปทุมธานีในประเทศไทยแห่งนี้ถูกเลือกให้เป็นศูนย์กลางการผลิตทุกขั้นตอนการผลิตถูกสร้างสรรค์อย่างประณีตตั้งแต่แมททีเรียลคุณภาพชั้นดีที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นเครื่องดัดและเครื่องมือที่ได้มาตรฐานท่อสแตนเลสที่ถูกตัดจะถูกใส่เข้าไปในเครื่องดัดจากนั้นจะใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อทำการดัดท่อก่อนจะส่งตรงไปประกอบเข้าด้วยกันหลังจากประกอบก็จะถูกส่งไปยังจุดเชื่อมเพื่อเชื่อมให้สนิทและเรียบร้อยการเชื่อมที่เนี่ยเราจะใช้คนเชื่อมทุกใบพนักงานเชื่อมของเราทุกคนจะได้รับการฝึกจากเทรนเนอร์ชาวญี่ปุ่นเพื่อคงเอกลักษณ์และเสน่ห์ของโยชิมุระไว้ครับเมื่อขั้นตอนการเชื่อมเสร็จเรียบร้อยจะมีการตรวจเช็คคุณภาพอีกครั้งก่อนส่งไปบรรจุท่อโยชิมุระจะมี QR Code หรือ Serial Number อยู่ทุกใบเพื่อเป็นเครื่องมือในการรับประกันสำหรับตรวจเช็คว่าเป็นของแท้โดยทางท่อของเราทุกใบจะมีการรับประกันคุณภาพ1 ปีตามเงื่อนไขครับแต่ถึงแม้จะหมดประกันไปแล้วลูกค้าก็สามารถส่งเข้ามาซ่อมของทางโรงงานได้เลยครับราคามิตรภาพแน่นอนครับมอก หรือมาตรฐานอุตสาหกรรมการผลิตเป็นเครื่องตอกย้ำคุณภาพและสร้างความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่จากข้อบังคับทางกฎจราจรจากการเทสวัดผลเราจะเห็นได้ว่าแรงม้าเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนส่วนความดังของเสียงนั้นก็ไม่เกินที่มาตรฐานกำหนดศิลปะแห่งความเร็วถูกสร้างสรรค์ขึ้นที่นี่โยชิมุระเอเชีย